ลิงอยู่คู่กับลพบุรีมานานแล้วเป็นร้อยปี สิ่งที่เราพูดหรือฟังกันมาต่อๆเนี่ยมันฟังจากความเชื่อก็มีถูกปะภาพถ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ทุกอย่าง เห็นไหมเสียงมาแล้ว รายการสัตว์ป่วนเมืองตอนวานอนป่วนเมืองตอนที่ 1 วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้ 21:10 น.ทางไทย PBS